ผมได้มองย้อนกลับไปนะจะได้รู้จักกับโป๊กเกอร์แต่ผมรู้สึกว่ามองย้อนกลับไปเฮ้ยผมเป็นโคตรลูเซอร์เลยอะเพราะว่าเรามัวแต่โทษคนอื่นอะสิ่งที่เราไม่เคยโทษเลยคือตัวเองเราไปโทษดวงเราไปโทษดินฟ้าอากาศโทษไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเลยเหมือนชีวิตมากเพราะว่ามันทำให้ผมเลิกโทษคนอื่นละก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับก็มากับเทรนนักตักเหมือนเดิมเลยคราวที่แล้วพี่ๆพาไปที่ฮอยอาน่าเวียดนามนะครั้งนี้มาที่เกนติ้งรีสอร์ทเวิลด์นะครับก็มาตั้งแต่วันแรกเลยเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาไปแค่แบบ4วันวันนี้อยู่ยาวๆเลยอยู่ถึงวันสุดท้ายนะครับแล้วก็ลงไปแล้ว3รายการตกรอบไป2อันแล้วก็มิสซิรี่เข้าลึกหน่อยจบที่20จริงๆผมไม่ค่อยคาดหวังมากกับทัวร์นาเมนต์นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบ variance มันเยอะอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตัวแปรเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เราเองมันมีทั้งแบบเราเจอคู่ต่อสู้ที่อาจจะมีความเหนือกว่าหรือว่าแบบ run out ที่ออกมามันค่อนข้างดีหรือแย่กับเราอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่คาดหวังก็แค่มาสนุกแล้วก็ enjoy กับโป๊กเกอร์กับสิ่งที่เรารักแล้วก็ได้เพิ่มพูนประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้มากับพี่คนไทยที่น่ารักมากับทีมงานที่น่ารักแค่นี้มันก็ผมว่ามันก็กำไรแล้วนะถ้าเอาแบบหวังแบบตามความเป็นจริงหน่อยก็อาจจะคิดว่าถ้าเข้า In the Money เข้า Day 2 ของ Main Event ได้ก็ถือว่าเก่งละแล้วเนี่ยปวด เป็นยังไงทำใจดีไว้น้องท็อป เกือบตายอ่ะเฮ้ยคือแบบไม่เคยเล่นเครื่องเล่นเลยหนุกขนาดนี้มาก่อนเลย กูดเนส คุณคว้าคุณจะพาไม่เอานะผมอย่าพาไม่ชวนท็อปมาแล้วเครื่องเล่นนี้ไม่เอานะ งั้นเดี๋ยวพาไปเล่นเครื่องนู้นสวัสดีครับป๋า สวัสดีครับ สวัสดีครับ เริ่มจากอย่างนี้เลย ครับ ท็อปแท็บคือผมเห็นท็อปแท็บตั้งแต่ทัวร์นาเมนต์ที่แล้วแบบโหคุณคล่องเลยอ่ะดูเป็นผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่มีประสบการณ์เลยแหละ ครับ เลยอยากรู้ว่าเริ่มเล่นมานานแค่ไหนรู้จักโป๊กเกอร์ได้ยังไง จริงๆถ้าเทียบแบบระยะเวลาที่เล่นโป๊กเกอร์กับการทำงานในวงการผมว่าไล่เลี่ยกันเลยนะ อ๋อเหรอ ใช่ครับเพราะ ซึ่ ว่า งคือกี่ปีวะ ซึ่งน่าจะเกือบ10 ปีแล้วครับ โอเค ใช่เพราะว่าก็คือถ้าเทียบกันเนี่ยผมรู้สึกว่าพอเข้าวงการแรกๆเนี่ยแล้วชีวิตส่วนตัวผมก็ได้รู้จักกับโป๊กเกอร์พอดีอยู่แล้ว เพราะว่าได้ดูคลิปใน YouTube หรือว่าได้เจอกับกลุ่มเพื่อนๆที่คุยเรื่องของโป๊กเกอร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยจริงๆเป็นระยะเวลาที่ใกล้เคียงกันมากกับการทำงาน แล้วมันก็กลายเป็น2 สิ่งที่ผมรักมาตั้งแต่ตอนนั้นเลยจนมาถึงตอนนี้แล้วพอได้มาเล่นทัวร์นาเมนต์ซึ่งทัวร์นาเมนต์ที่แล้วที่เวียดนามที่เจอกับป๋าเนี่ยก็เป็นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์ครั้งแรกในชีวิตด้วยเพราะว่าปกติเนี่ยก็เล่นทัวร์นาเมนต์ออนไลน์นู่นนี่นั่นกันไปดูคลิปศึกษาอาร์ติเคิลต่างๆอะไรเงี้ยครับซึ่งถามว่าคล่องไหมมันก็เก๊กไปงั้นละป๋าเราก็ต้องแบบแอคแบบเฮ้ยมืออย่าไปสั่น สับคุณเยอะไงสับคุณเยอะ สับเทคนิคเยอะไง เน้นสับเทคนิคครับแต่ว่าคือเรื่องประสบการณ์ทัวร์นาเมนต์จริงก็ไม่ได้เยอะกว่าคนอื่นเท่าไหร่ใช่ครับเสน่ห์ของโป๊กเกอร์คืออะไร ผมว่ามันเป็นกีฬาที่พอเรารู้จักมันอย่างลึกซึ้งถ่องแท้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้เคียงกับชีวิตของเรามากหลังจากที่ผมรู้จักโป๊กเกอร์เนี่ยผมไม่เคยโทษคนอื่นเลยผมไม่เคยโทษสิ่งรอบกายเลยในการทำงานหรือว่าใน decision ต่างๆที่ผม make ในชีวิตอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันอยู่ที่เราทั้งนั้นเลยอยู่ที่เราตรงที่ว่าทุกๆการตัดสินใจเนี่ยมันมี consequence ตามมาใช่ไหมครับป่าไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้ไพ่นี้เข้าไปเล่นหรือว่าการตัดสินใจที่จะเช็ค flop เช็ค turn เช็ค raise อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วพอกับชีวิตเนี่ยมันก็จะมีหลายๆช่วงที่ผมรู้สึกว่าผมจะโทษคนอื่นตลอดเลยแบบเฮ้ยช่วงนี้แบบช่วงนี้มันซวยจังวะแบบทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับเราสิ่งแย่ๆต้องเกิดขึ้นกับเราหรือว่าแบบเฮ้ยทำไมสิ่งที่เราเลือกไปอ่ะมันแบบมันผิดเพราะว่าคนอื่นมาแบบเฮ้ยบอกให้เราเลือกอันนี้หรือว่าแบบมันจะโทษอย่างอื่นตลอดเลยครับในชีวิตของผมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยแล้วพอโตขึ้นมาผมได้มองย้อนกลับไปนะจะได้รู้จักกับโป๊กเกอร์เนี่ยผมรู้สึกว่ามองย้อนกลับไปเฮ้ยผมมันโคตรลูเซอร์เลยอ่ะเพราะว่าเรามัวแต่โทษคนอื่นอ่ะสิ่งที่เราไม่เคยโทษเลยคือตัวเองผมไม่เคยโทษตัวเองเลยว่าแบบอ้าวมันก็เป็นสิ่งที่เราคิดแล้วในตอนนั้นตัดสินใจในตอนนี้แล้วว่าเราจะเลือกสิ่งนี้นะแล้วมันก็พอมันผิดพลาดไปหรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจของเราเนี่ยเราก็ไปโทษคนอื่นเราไปโทษดวงเราไปโทษ variance รอบกายโทษดินฟ้าอากาศโทษไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่ามันเลยเหมือนชีวิตมากเพราะว่ามันทำให้ผมเลิกโทษคนอื่นละแล้วเราเลือกที่จะโทษตัวเองแล้วก็ develop พัฒนาจากสิ่งที่ผิดพลาดไปในสิ่งที่เราเลือกไปแล้วก็เหมือนยอมรับสิ่งที่มันตามมาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เลิกโทษตัวเองดีกว่าน่าสนใจมากเพราะว่าหลายคนที่ได้คุยด้วยหรือแม้กระทั่งเวลาเราดูหนังที่เกี่ยวกับโป๊กเกอร์มันมักจะต้องมีการเปรียบเทียบโป๊กเกอร์กับชีวิตอยู่เสมออันนี้คือเหมือนกับท็อปเรียนรู้ด้วยตัวเองว่ามันใช่เลยใช่ไหมมันเป็นอย่างนั้นเลยจริงๆใช่เพราะหนังโป๊กเกอร์ผมไม่ค่อยได้ดูเขาพูดถึงอย่างนี้อ่ะเฮ้ยอย่างนี้เลยคือหนังทุกเรื่องที่ว่าด้วยเรื่องโป๊กเกอร์นะคุณไปดูได้เลยคือในที่สุดแล้วว่ามันเทียบกับชีวิตหมดเลยแล้วก็แต่มุมที่ท็อปบอกเมื่อกี้น่าสนใจมากก็คือบางคนเนี่ยเวลาเล่นไพ่อ่ะไม่ว่าจะไพ่ชนิดไหนก็ตามแล้วแพ้ก็จะโทษดวงใช่แต่สำหรับท็อปมองว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันสอนให้เรารู้ว่าต่อให้บางครั้งมันก็มีเรื่องดวงมาเกี่ยวข้องเนอะแน่นอนครับแต่มันต้องเริ่มจากโทษตัวเองก่อนใช่มันทุกอย่างอยู่ที่การตัดสินใจของเราทั้งหมดเลยมันเป็นเหมือน butterfly effect มาเลยครับป่ะเช่นสมมุติเราเลือกแฮนด์ที่ไม่ดีเข้ามาแบบมาแกมเบิลอย่างเงี้ยแล้วเราก็แพ้แล้วก็โทษดวงมันเป็นการเลือก starting hand แต่แรกอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันโทษไม่ได้เพราะว่าเราเป็นคนเลือกที่จะแกมวิ่งในสปอร์ตนั้นๆใช่อะไรเงี้ยครับมันทำให้ผมโตขึ้นว่าผมเกลียดมากคนที่แบบโทษแต่คนอื่นป่ารู้สึกใช่ป่ะรู้สึกเวลาการทำงานอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีคนที่แบบพี่ปาเต้ก็ไอ้นี่มันอย่างงู้นนี่มันอย่างงี้อะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าแบบแล้วผมรู้สึกว่าเอ้าทำไมทุกคนไม่โทษตัวเองกันบ้างเลยอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบโตขึ้นมาทำให้ผมแบบเกลียดคนประเภทนี้มากแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเราจะไม่เป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยครับโป๊กเกอร์ทำให้เราเป็นคนดีขึ้นจะพูดอย่างนั้นแต่ว่าเราต้องเข้าใจมันเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบไม่เข้าใจมันก็อาจจะไม่เกิดเอฟเฟกต์นี้เมื่อคืนนี้ได้ความจริงท็อปมาก่อนพวกเราอีกนะฮะใช่ครับผมมาในวันแรกเลยซึ่งเท่ากับอยู่ที่ทัวร์นาเมนต์นี้มากี่วันแล้วฮะเนี่ยอยู่มาตั้งแต่วันที่9 10 11 12น่าจะวันนี้วันที่4วันนี้น่าจะวันที่4ครับใช่โอ้โหเป็นทัวร์นาเมนต์ที่2ในชีวิตใช่ครับประสบการณ์ในทัวร์นาเมนต์ที่2แตกต่างจากทัวร์นาเมนต์แรกอย่างไรบ้างครับผมว่าทัวร์นาเมนต์แรกเนี่ยมันจะมีความตื่นสนามนิดนึงมันจะมีความแบบเฮ้ยพบเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาแล้วพอเรานั่งลงเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเล่นมานานจนรู้ว่าแบบมองปราดเดียวรู้ว่าคนไหนเป็นคนที่เก่งกว่า average คนไหนที่แบบเป็นคนที่แบบพอเล่นได้ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีความประมาทตรงที่ว่าบางทีเราจะไปเจอโต๊ะที่แบบโอ้โหคือเขามีคำกล่าวแบบคลาสสิกเลยครับป่าที่ว่าถ้าเกิดว่าเราไม่เจอฟิชเลยในโต๊ะเนี่ยแสดงว่าเราคือฟิชใช่แสดงว่าเราเนี่ยคือฟิชโอ้ my god แล้วดูมีแต่คนที่แบบเจนสนามมาแล้วทั้งนั้นเลยมันก็เลยเกิดความประมาทอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอผ่านทัวร์นาเมนต์แรกไปเนี่ยแล้วมาทัวร์นาเมนต์ที่2เนี่ยช่วงแกประหว่างนั้นเนี่ยผมก็ศึกษาเพิ่มเติมเยอะมากเพราะว่าพี่ๆเทนตักเนี่ยก็ได้มาชวนมาโป๊กเกอร์ดรีมส์มาเลเซียตั้งแต่หลังจากที่โป๊กเกอร์ดรีมเวียดนามจบไม่นานก็เลยศึกษาเพิ่มขึ้นเยอะมากก็ไม่ได้เยอะมากหรอกครับป่าก็คือทุกๆวันนั่นแหละวันละสักครึ่งชั่วโมงนึงผมรู้สึกว่ามันยังดีกว่าการที่เรานอนเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวไปมาเลแล้วเว้ยอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็เพิ่มพูนความรู้สติปัญญาอะไรดีกว่าอะไรเงี้ยครับมันก็ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นนิดนึงแล้วก็รู้สึกว่าความประมาทน้อยลงรู้สึกว่าสมองมันปลอดโปร่งมากขึ้นแล้วก็ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมสนุกกับมันมากกว่าเดิมใช่เพราะว่าตอนที่ไปเวียดนามเนี่ยผมจะมีความแบบเหนื่อยอ่ะแบบวันนี้เล่นมา10 ชั่วโมงแล้วหลังแข็งไปหมดเลยแต่ว่าตั้งแต่มาทริปมาเลเนี่ยผมเล่นตั้งแต่วันแรกลงวอร์มอัพก็บัสไปวันที่2ลง Mystery Bounty Day 1ก็เข้า Day 2ก็สนุกมากนะครับวันที่3ก็ได้เล่น Bubble Rush ก็ตกรอบไปเหมือนกันเพราะเป็นเทอร์โบแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เป็น Mystery Day 2แสดงวันนี้วันที่5แล้วเลยครับใช่วันนี้วันที่5แล้วครับป่ะครับ
แล้วว่าประสบการณ์เยอะที่สุดในทริปแล้วฮะตอนนี้ ใช่ อยู่ ใช่ ในทัวร์นาเมนต์นานที่สุดแล้ว ใช่ครับ พอมาเล่นหลาย ๆ วันแล้วได้ลงอีเวนต์หลาย ๆ แบบ พบแนวทางที่ตัวเองถนัดไหมว่าเฮ้ยอีเวนต์แบบนี้คือทางของเราว่ะ ผมก็ได้ค้นพบว่าเทอร์โบเนี่ยมันเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ค่อนข้างลำบากกับผมเหมือนกัน แต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะลำบากสำหรับทุกคน เพราะว่าบลายมันขึ้นเร็ว โอเค แล้วมันจะต้องเล่นลูสมากขึ้น จะต้องแบบมีช็อตที่แบบปะทะหรือวัดกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่าฮะ แล้วจริงๆผมเป็นคนที่ชอบแบบนั่งอยู่ที่โต๊ะนานๆ ชอบแบบ โอเค ชิลๆได้เล่นไพ่นานๆได้แบบได้เล่นกีฬานี้ไปยาวๆอะไรเงี้ยครับแบบว่า โอเค นั่งไปเลยแต่แบบรู้สึกชอบบรรยากาศบนโต๊ะแบบได้คุยกับคนตรงข้ามคนข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับได้แบบได้เล่นฟลอปพรีฟลอปได้เล่นโพสต์ฟลอปเยอะๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าไม่เรียกว่าไม่ใช่ทางเลยป่ะเรียกว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ไม่ค่อยถนัดมากกว่าสำหรับเทอร์โบอะไรเงี้ยครับ คุณต้องไปลงพวก Deep Stack ใช่ ใช่ ก็ ไหม ไม่ได้ นั่ แบบ นคือทางที่ชอบ เวลาบลายเยอะๆอะไรเงี้ยครับ40 นาที 25 นาทีอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่า25ยังรู้สึกน้อยเลย โอเคมีคนที่ชอบเทอร์โบนั่งอยู่ตรงข้า ใช่ มคุณเนี่ย ป่าชอบเทอร์โบนะ โอ้โหครับ มันเป็นกีฬาเหมาะสำหรับคนไม่ค่อยมีเวลา ใช่ใช่ มีเวลาแค่นี้แหละครับ ใช่ ขอเล่นหน่อยนึงก็แล้วกัน เดี๋ยวแป๊บนึงป่าก็ต้องไปประชุมอีกแล้ว ใช่ ก็เลยต้องเล่นเทอร์โบ เมื่อสักครู่บอกว่าระหว่างเตรียมมาแข่งที่มาเลเนี่ย ครับ ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม ครับ ในแนวทางการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมของท็อปเนี่ยใช้วิธีไหนที่เหมาะสมที่สุดครับ ผมรู้สึกชอบอ่านอาร์ติเคิลครับชอบอ่านอาร์ติเคิลที่แต่ว่ามันเป็นส่วนมากเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าเรื่องภาษาไม่มีปัญหาอยู่แล้ว มันเป็นอาร์ติเคิลของ Upswing Poker Upswing Upswing มันเป็นอะไร Poker ฮะเป็นเพจเหรอฮะ ก็เป็นเพจของDark Poke แล้วก็ โอเค เพื่อนๆที่เขาทำเพจเหมือนแก๊งเทียนหน้าต่างนี่แหละครับ อ่า แต่ว่าเป็นแก๊ง Upswing อะไรอย่าง เป็น เงี้ อี ย กแก๊งหนึ่ง เขาก็เป็นแก๊งที่ให้ความรู้ฟรี โอเคอ่า แต่เขาก็มีคอร์สอยู่แล้ว แต่ว่าเขาก็จะมีเรื่องของ article ฟรีที่เขา โอเค เขียนโดยโปรที่มีประสบการณ์มากมาย โอเค ทั้งเรื่องทัวร์นาเมนต์เรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเขาก็ให้เราอ่านฟรีเลยครับใช่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าโป๊กเกอร์เนี่ยมันมีความเป็น science มากขึ้น ม คือถ้าเราย้อนไปสัก 40-30 ปีที่แล้วเนี่ยโป๊กเกอร์มันจะเป็นเกมที่แบบมันค่อนข้างใหม่ในสมัยนั้น แล้วก็ มันก็จะมีวิธีการเล่นไม่เยอะแบบติดท็อปแพร์ท็อปคิกเกอร์เนี่ยเขาก็ไปกันละ แล้วจะไม่ค่อยเล่นพวกไพ่แบบสเตรทไพ่ฝัดอะไรอย่างนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรเงี้ยฮะแต่พอมาสมัยนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องแบบนักวิชาการเขาก็ลงมาศึกษาเรื่องโป๊กเกอร์เยอะขึ้น นักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยเขาก็มาศึกษาเรื่องโป๊กเกอร์เยอะขึ้นว่าแบบเฮ้ยแฮนด์นี้มี potential ที่จะชนะในแบบนี้ให้แฮนด์เรนจ์ที่แบบเป็นตารางแล้วก็เป็นเรนจ์ไพ่แบบมี pocket pair มีอะไรอย่างเงี้ยควรที่จะเข้าไปในสปอตแบบใน UTG เราควรจะเล่นด้วยไพ่นี้นะถึงจะมีโอกาสในลองรันที่จะแบบได้กินพอร์ตมากขึ้นอะไรเงี้ยมันแบบมันเนิร์ดอะผมว่ามันเป็นกีฬาคนเนิร์ด ใช่ ป๋ารู้สึกใช่ไหม รู้สึกมาก มันเป็นกีฬาคนเนิร์ดสุดท้ายแล้วมันต้องแบบดูชาร์ตว่าแบบอุ้ยแล้วเขาจะป้องกันเขาจะคอเราด้วยเรนจ์ไพ่นะเรนจ์เราจะเป็นอย่างนี้เรนจ์เขาจะเป็นอย่างนี้ฟอบแบบนี้เรนจ์จะเข้าทางใครอะไรประมาณเนี้ยมันต้องศึกษาเยอะมากครับป๋าผมได้บอกกับเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยท็อปมึงเล่นโป๊กเกอร์เก่งมึงติดการพนันว่ะผมเลยรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหไม่ใช่เลย มันไม่ใช่การพนันเลย ผมแบบ perception นี้เป็นสิ่งที่คนไทยรู้สึกว่าอะไรที่ใช้ไพ่ที่52 ใบเล่นเนี่ยมันต้องเป็นการพนันอยู่ตลอดเลย ซึ่งไม่ใช่เลยถูกไหมป่ะ ใช่ เพราะว่า ไม่ใช่ ไพ่52 ใบเนี่ยกำเนิดขึ้นมามันเป็นเหมือน tools สำหรับเล่นเกมต่างๆเฉย ครับ ๆเช่นสลาฟหรือว่าแบบอะไรดีอะสม Bridge 13 กอง bridge ใช่ครับหรือว่าแบบ solitaire ก็ใช้ไพ่52 เหมือนกัน พอเราฟังว่าแบบเพื่อนๆรู้สึกว่าแบบบอกเราว่าเพราะเพิ่งเป็นคนแบบติดการพนันว่ะครับนี้ผมรู้สึกว่าผมโดน insult นะผมรู้สึกไม่ดีเลยผมรู้สึกว่าผมให้เวลาชีวิตกับสิ่งนี้ไปเยอะมากศึกษาเยอะมาก แล้วก็ดูคลิปเยอะมากแบบอ่านอาร์ติเคิลเยอะมากลงสนามจริงเองก็เยอะมากแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีใครเห็นในจุดที่เรารักมันอะและที่เราชอบมันและที่เราอยากที่จะ improve เกมของเราด้วยการ study เกมบ้างอะไรเงี้ยมันไม่มีใครเคยเห็นเลยอะไรเงี้ยครับใช่ มีถ้าสมมุติว่าให้สรุปว่าเทคนิคส่วนตัวแล้วกันแบบใช้เป็นประจำเลย หลักคิดหลักการวิธีเล่น โอ้ อะไรที่เราใช้เป็นประจำหลักง่ายๆเลยสำหรับการแข่งโป๊กเกอร์ โอ้ อย่างของผมแล้วกัน ครับ มือใหม่ผมเป็น อืม พวกมือใหม่ ผมไทยสุดๆไว้ก่อน อ่า อย่างเงี้ยผมก็จะแบบเอาตัวรอดด้วยการแบบอย่าพลีผาม อย่าพลิกแพลง ครับ เพราะเรายังไม่เชี่ยวชาญ ม แล้วก็พยายามเลือกเกมแบบที่ความได้เปรียบของผู้มีประสบการณ์มากกว่า
มีผลไม่มากนักนั่นคือเหตุผลที่ผมลง Turbo เทอร์โบเป็นหลัก อืม ของท็อปมีไหม ถ้าเป็นของผมคงรู้สึกว่าการเล่นไลฟ์ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันเป็นเรื่องของการexploitative มากกว่าการเล่นออนไลน์ exploitative ก็คือการเอารัดเอาเปรียบคู่ต่อสู้ หาช่องหาจุดอ่อนเขาเพื่อเอาเปรียบเขา ใช่ครับ โอเค ใช่ครับผมรู้สึกว่าพอเป็นการเล่นออนไลน์เนี่ยมันจะไม่มีเห็นหน้าค่าตากันเลย มันจะแบบใครเป็นใครก็ไม่รู้เราก็เล่นไปตามแบบแผนที่เรา strategy ที่เราได้เซตอันมาไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นไลฟ์เนี่ย พอเราได้ศึกษาได้เห็นแฮนด์เขาเยอะๆเราจะรู้ว่าสมมุติว่าป๋าเป็นคนที่แบบไทป์ pre-flop มากๆส่วน post-flop ป๋าจะแบบเหมือนผมอาจจะแบบมองดูป๋านะว่าแบบสมมติว่าป๋าเป็นคนไทป์ pre-flop มากๆแต่ว่า post-flop เนี่ยป๋าจะเป็นคนที่แบบคอเยอะผมก็อาจจะแบบสมมุติถ้าเป็นผม versus ป๋าเนี่ย value bet ผมอาจจะใหญ่ขึ้นเพราะป๋าคอเยอะกว่าปกติส่วน bluff เนี่ยผมอาจจะ bluff แค่น้อยแบบไม่ต้องใช้ sizing ในการ bluff เยอะก็ได้อะไรเงี้ย ก็จะทำให้ป๋าหมอบแทนที่จะหมอบอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ครับผมว่าเป็นการ exploit กันใน live tournament อะไรอย่างเงี้ยใช่มีหน้าอันนี้มันก็จะสอดคล้องกับที่ท็อปบอกว่าท็อปชอบนั่งเล่นเกมยาวเพราะต้องศึกษาคาแรคเตอร์ของคนในโต๊ะ ใช่ครับ เพื่อที่จะได้ใช้ strategy นี้ให้ได้ผลใช่สำหรับผมนะฮะหรือว่าบางคนที่แบบเขาดูเป็นแบบเป็นมืออาชีพเลยเป็นโปรแล้วก็แบบ3 bet เราบ่อยมากเหมือนแบบ target คนที่เป็น weak player อะไรเงี้ยเราก็จะรู้แล้วว่าเรนจ์ที่เขาใช้3 bet เราเนี่ยจริงมันไม่ได้ strong ขนาดนั้นเขาอาจจะ3 bet ด้วย suited connector หรือว่าด้วย ace blocker ต่างๆเราก็สามารถที่จะ4 bet as a bluff ใส่เขาได้แบบในบางทีอะไรประมาณนี้ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบการเล่น live tournament มันต้อง exploit เยอะมากเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมก็กำลังพัฒนาในเรื่องนี้อยู่นะผมไม่ได้แบบว่าเฮ้ยผมแบบ exploit เก่งมากเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่นี่มันเป็นวิธีคิดแบบคนที่เตรียมจะเป็นโปรจริงๆนะเตรียมจะเป็นโปรใช่ป่ะเพราะว่าแบบคนที่เขาเป็นโปรเนี่ยเขาก็ต้องใช้วิธีนี้แหละเขาเจอกันในทัวร์นาเมนต์เรื่อยๆเขาก็ต้องจดจำว่าจุดอ่อนของคนนี้คืออะไรจุดแข็งคืออะไรแล้วหาช่องเพื่อที่จะซัดตรงจุดอ่อนใช่เป้าหมายของท็อปล่ะครับฝันว่าอะไรวันหนึ่งจะเป็นโปรจริงๆเป็นโปรเต้โปรเต็นอย่างนี้ไหมผมรู้สึกว่าผมคงไม่ได้อยากที่จะเป็นโปรขนาดนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนที่จะเป็นโปรกับโป๊กเกอร์เนี่ยเขาต้อง dedicate life ให้กับมันอย่างเช่นคนที่จะเป็นนักแสดงเนี่ยเขาก็ต้องสิ่งที่เขาต้องทำก็คือร่ำเรียนการแสดงไปแคสหนังแคสละครตามที่ต่างๆชีวิตของเขามันต้องวนเวียนอยู่กับสิ่งนี้เลยอะไรเงี้ยครับซึ่งผมเนี่ยละอายใจที่จะพูดว่าวันหนึ่งที่อยากจะเป็นโปรเพราะว่าผมรู้สึกว่าในชีวิตขนาดนี้เนี่ยมันยังมีอีกหลายอย่างมากในชีวิตที่ท็อปต้องให้เวลากับมันอะไรเงี้ยเช่นงานในวงการหรือว่าเรื่องธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ตามผมรู้สึกว่าผมคงละอายใจที่จะบอกว่าเฮ้ยวันนึงผมจะเป็นโปรอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าผมยังไม่สามารถที่จะ dedicate ชีวิตให้กับมันได้เพียงพออะไรเงี้ยซึ่งแต่ผมชอบนะคนที่แบบ dedicate ชีวิตให้กับอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมก็เลยรู้สึกว่าแบบบางคนเขาก็จะพูดว่าแบบเฮ้ยโปรคนนู้นโปรคนนี้โชคดีว่ะรันดีอ่ะโหรางวัลเยอะอ่ะแบบโหรางวัลรวมกันแบบ50 ล้านดอลอะไรเงี้ยเขาต้องเป็นคนดวงดีมากแน่ๆเลยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมก็ได้แต่คิดว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่นะมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้หรอกว่าเขาต้องพุทแบบ hours ลงไปในโป๊กเกอร์มากแค่ไหนผมว่าน่าจะแบบเกิน10,000 ชั่วโมงอ่ะว่ะคือทั้งชีวิตของเขาแล้วหลายปีในทุกๆวันให้กับโป๊กเกอร์อะไรเงี้ยกว่าที่เขาจะเป็นโปรได้ผมรู้สึกว่าผมมองมันเป็นเรื่องของกีฬาแล้วก็ entertainment มากกว่าโอเคใช่ครับโป๊กเกอร์มันเป็นกีฬาที่ผมรักมากบางคนอาจจะเล่นกอล์ฟก็เล่นกันเลยขวดวงสวิงไปซ้อมกอล์ฟที่สนามไดฟ์ก็คือการซ้อมของเขาซื้อหัวไม้ดีๆใช่ลงทุนกับอุปกรณ์ลงทุนอุปกรณ์ส่วนผมก็ลงทุนกับความรู้ลงทุนกับองค์ความรู้เกี่ยวกับโป๊กเกอร์เพราะว่าสมัยนี้เนี่ยความรู้ฟรีก็มีเยอะความรู้ที่เป็นคอร์สออนไลน์ก็มีเยอะจากทั้งคนไทยแล้วก็ต่างประเทศแล้วก็มีเรื่องของ science เข้ามาเกี่ยวเยอะมากในสมัยนี้มีเรื่องของแบบ ICM เรื่องของ chip value chip EV ภาษาเห็นไหมภาษาอะไรไม่รู้มันจะพลั่งพลูมาจากปากผมไม่ได้ป่ะใช่ฮะผมแค่อยากจะบอกทุกคนว่าแบบมันเป็นเรื่องที่สนุกมากผมพูดไปแล้วผมก็เอนจอยมากนะเวลาผมพูดเรื่องโป๊กเกอร์รู้สึกได้เชื่อป่ะมันจะแบบเหมือนคนเนิร์ดอ่ะมันเหมือนอีกอย่างนี้ผมก็คือเนิร์ดหนังอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เนิร์ดโป๊กเกอร์ด้วยมันก็เป็นกีฬาที่ผมชอบที่รักมันมากแล้วก็มันก็เป็นเอนเตอร์เทนเมนต์สำหรับผมด้วยเพราะว่าอย่างเวลาที่เรามาเล่นทัวร์นาเมนต์แบบนี้ครับป่ะโหถามว่าเราอยากได้ที่1ไหมเราอยากหอบเงินล้านกลับบ้านไหมเราก็อยากแต่ว่าสิ่งที่มันได้มากกว่านั้นเนี่ยคือมันคือเหมือนว่ามันเหมือนจ่ายตังค์มาเพื่อได้รับประสบการณ์ชีวิต
เหมือนเราไปเทศกาลดนตรีอย่าง Big Mountain Music Festival อันนี้ก็ถือว่าเป็นเทศกาลดนตรีที่ยอดเยี่ยม ครับผม ใช่ไหมครับบ่า ใช่ครับ ไปมาตั้งแต่สมัยเด็ก ตั้งแต่โอ้โหสมัยเขาชนไก่ก็มี ใช่ใช่ ย้ายไปย้ายหลายที่ก็มันก็เป็นผมไม่เคยรู้สึกเสียดายตังค์ที่ไป Big Mountain Music Festival เลย เพราะว่าเราได้ไปเจอกับบรรยากาศไปกับเพื่อนๆเป็นกลุ่มๆโอ้ยิ่งเยอะยิ่งสนุกไปกับฮอร์โมนก็ไปมาแล้ว ไปขึ้นเวทีที่ไปขึ้นกับ Seascape ก็ไปมาแล้วใช่ผมรู้สึกว่าเป็นการจ่ายตังค์ซื้อประสบการณ์เหมือนเทศกาลดนตรีเหมือนการเข้าอาร์ตแกลเลอรี่เหมือนการเข้าไปมิวเซียมต่างๆแล้วก็ได้ประสบการณ์ที่จะจดจำไปอีกหลายปีใช่ครับ คือบางคนที่ไม่ได้เข้าใจเรื่องโป๊กเกอร์ก็จะเข้าใจว่ามันคือการพนันแหละคุณเอาเงินไปเพื่อจะลุ้นให้ได้เงินเยอะๆกลับมาแต่เขาลืมไปว่าบางคนโหเอาเงินไปต้องมากมายไปจ่ายเป็นค่านี่แหละค่าไปดูมิวสิกเฟสที่ไปต่างประเทศยิ่งแพงค่าเดินทางค่าที่พัก ครับ ก็ไม่ได้เงินกลับมาเหมือนกันนะ ใช่ แต่ได้เป็นประสบการณ์กลับมาซึ่งโป๊กเกอร์ก็เหมือนกัน ใช่ไปเทศกาลดนตรีระดับโลกต่างๆ แล้ว เขาก็แบบไปปามก็คือการจ่ายตังค์ไปซื้อประสบการณ์เหมือนกันแล้วผมก็รู้สึกว่ากีฬาทุกประเภทมันก็มีการจ่ายเงินค่าสมัครเพื่อที่จะได้รับแล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปชนะหลายๆคนไปให้ได้รางวัลสูงๆอยู่แล้วมันก็เป็นไพรส์ที่ได้มาอะไรเงี้ย มีนักโป๊กเกอร์ในดวงใจไหมมีไอดอลไหมครับคนไทยคนต่างประเทศได้หมดเลยครับ ถ้าเป็นคนไทยก็ต้องเป็นพี่ปุ่มปุณณัฐปุณศรี โอ้นี่ที่เพิ่งคว้ารางวัล100 กว่าล้านไป ใช่ครั นะ บ ปีที่ผ่านมา พี่ปุณณัฐเนี่ยเป็นคนที่จริงๆผมรู้จักเขามา 6-7 ปีละ ครับ เพราะว่าเคยได้เจอกันแล้วพูดคุยเรื่องโป๊กเกอร์ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ ซึ่งณขณะนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้จับทัวร์นาเมนต์เลย อืม ใช่แล้วเขาก็เพิ่งมาจับทัวร์นาเมนต์หลังๆอะไรเงี้ยแล้วเขาคุยเรื่องผมก็คือเขาเป็นเหมือนเปรียบเสมือนเป็นเมนเทอร์กับผมดีกว่า โอค เขาเป็นเมนเทอร์ที่ผมจะแบบ direct message ไปสอบถามเรื่องแฮนด์ตลอดเหมือนสปอร์ตที่ผมรู้สึกว่าผมเดาในตัวเองเนี่ยว่า เฮ้ย อันนี้ผมเล่นดีแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่ามันจะควรจะมีจุดไหนที่ผมควรจะเปลี่ยนแอคชั่นเป็นสิ่งที่ดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบสอบถามแทนกับพี่ปุณณัฐตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนคนต่างประเทศก็จริงๆมีหลายคนมากบรินเคนนี่ โอ้นี่ไม่รู้จักแล้วเขาเด่นยังไงฮะ เขาแบบเป็นคนที่แบบเป็นคนที่เล่นทัวร์นาเมนต์ดีมาก เป็นคนที่แบบเป็นโปรทัวร์นาเมนต์แบบไฮสเต็กมากๆอะไรเงี้ยครับ แล้วเขาเป็นคนที่คือสะสมเงินรางวัลได้เยอะ โอเค อะไรเงี้ยครับส่วนคนที่ชอบก็คืออันโตนิโอเอสฟานดิอารีเขามีฉายาว่า The Magician โอ้โห เพราะว่าก่อนที่เขาจะมาเล่นโป๊กเกอร์เนี่ย นักมายากล เขาเป็นนักมายากล อ๋อเป็นมาก่อน ใช่ ไอ้นี่มันจะดูไม่น่าไว้ใจนะว่ามันซ่อนไพ่มาหรือเปล่า เขาเป็นเพอร์ฟอร์เมอร์มาก่อน เวรกรรม เขาก็เลยได้ฉายาว่า The Magician แล้วเวลาที่เขาก็จะมีการเล่นชิปแบบที่คนแบบ อ่า คนเล่นชิปเก่งๆมันจะเล่นกันเขาเล่นบนโต๊ะโอ้โหเท่มากป่ะ อ่าฮะ คืออันนั้นแค่เท่อย่างเดียวเลยรู้สึกชอบดูแบบลีลาการแบบ ไม่ แล้วเขาก็รีดไพ่แล้วเขาก็แบบควงคลึงกันอยู่ เห นะ มือนเป็นการ distraction ใช่ใช่ หลอกล่อให้หลงไหล รู้สึกว่าคนที่เล่นโป๊กเกอร์แล้วมีฉายาดูเท่ดี อ่า อะไรเงี้ยใช่ ถ้าเป็นท็อปแท็บเตรียมตั้งฉายาให้ตัวเองว่าอะไรฮะ แว่นบอยอะไรแบบนี้เป็นอะไร โอเค ประมาณนี้ โอเคเคยมีไหมโป๊กเกอร์แฮนด์ที่ประทับใจที่สุดของตัวเอง อยากเล่ามาก โอเคมันเป็น แต่ถ้า ยังไง เล่าแล้วมัน ค จะ รับ ดูขิงไหมอะป๋า ไม่รู้แหละก็ต้องเล่าแล้วล่ะ มันดูขิงแน่นอน ถ้าเกิดมาขนาดเนี้ยต้อง เพราะว่า เล่า เป็นแฮงที่มันเป็นแฮงที่ผมจำถึงทุกวันนี้ โอเค แม้มันจะเกิดขึ้นมาแบบ โอเค ผมว่าน่าจะมี 5-6 ปีแล้ว โอเค ผมมี Queen 10 suited โอเค มี Queen 10 suited เป็นคลับเป็นดอกจิกผมจำได้ดีเลยผม raise โอเค pre flop ไปนะครับ flop ตกมาเป็น9-8-7 โอเค สีเป็นไง น่าจะเป็นบอร์ดเรนโบว์ครับ เรนโบว์ น่าจะเป็นเรนโบว์บอร์ดเป็น 9-8-7 ครับ ผมมี open end to the nuts นะฮะแล้วฝั่งตรงข้ามก็เช็ค flop ผม bet flop โอเค เทิร์นมาเป็น X แบบแบงค์เลย อ่า ไม่คอมพีทอะไรเลยเขาเช็คอีกผมก็เบสเทิร์นอีกเป็นเซมิบลัฟ ครับ ใช่ครับริเวอร์ก็เป็นแบงค์อีกไม่คอมพีทอะไรเลยบอร์ดก็ยังเป็น 7-8-9 XX ผมมีควีน10 ถึงตรงเนี้ยเราคาดว่าเขาถืออะไร เราถึงเล่นอย่างนี้ ถึงตอนนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นบอร์ดที่จริงๆใกล้เคียงกับเรนจ์เขามากกว่า โอเค สิ่งที่เขาจะมีได้ก็คือ 90 ก็เป็น โอเค แพร์โอเพนเอนเหมือนกัน อ่า หรือว่าเป็น 67 ก็เป็นแพร์โอเพนเอนเหมือนกัน โอเค หรือว่าอาจจะเป็นสโลเพย์ที่เป็นทูแพร์ที่สโลเพย์มา 98 97 78 โอเค เซตเนี่ยไม่น่าใช่เพราะว่าพอผมเบสเทิร์นเนี่ยส่วนมากเซตจะเป็นจะเรสเทิร์นแล้วหรือไม่ก็เรสที่ฟลอปแล้วเพราะฉะนั้นผมเอลิมิเนตเซต7เซต8เซต9ออกไป โอเค
แต่ริเวอร์เนี่ยมันน่าสนใจมากครับมันเป็น interesting spot ครับ เพราะว่าริเวอร์เป็น blank เนี่ยแต่เขาเป็นคน lead all in เขา all in มา ใช่เพราะว่าที่ฟอบที่เทิร์นเนี่ยจริงๆฟอบที่เทิร์นเนี่ยผมเบสเป็นสิ่งที่ผมชอบคือผมชอบเล่น play for stack เพราะฉะนั้น sizing ที่ฟอบกับที่เทิร์นเนี่ยมันจะใหญ่พอทำให้ river เนี่ยจะกลายเป็น all in ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราดีพออะไรเงี้ยครับ river เขา lead all in ผมคิดอยู่แบบผมยืนแล้วผมก็แบบ เขา cover คุณหรือเปล่า ไม่ครับแต่ว่ามันก็เป็นพอร์ตที่ใหญ่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเขา all in ที่ river โดยที่ river เนี่ยไม่ได้ complete อะไรเลย ผมก็เลยคิดอยู่นานมากผมคิดมา 4-5 นาทีก่อนที่เราจะคิดที่จะ call เนี่ยเราต้องหาvalue bet ของเขาแล้วก็ bluff ของเขาก่อนนะครับเพราะฉะนั้น value bet ของเขาก็คือ 97 98 พวกเซตต่างๆซึ่งผม eliminate ไปแล้วที่เทิร์นผมก็จะงงเหมือนกันว่าทำไม 98 97เขาถึงไม่ raise ที่เทิร์นเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ out position ที่ river แล้วก็ผมก็จะเป็นคนที่สามารถ bet ด้วย draw อะไรก็ได้ผมอาจจะมี 10x อย่างที่ผมมีหรือว่าอาจจะมีแบบ overpair หรือว่าจะมีที่สามารถที่จะ stack โดน stack ใน 2 pair ได้อะไรเงี้ยครับพอผมเริ่ม eliminate value bet ไปเรื่อยๆเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะไม่มี value bet เนี่ยผมเลยรู้สึกว่าผมจะค้นหา bluff ของเขา bluff ของเขาเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง bluff ของเขาเกิดขึ้นจาก53 suited ที่เป็น gut shot อาจจะมีหรือว่า64 suitedหรือ unsuit ก็ได้หรือ off suit ก็ได้ที่จะเป็น open end ที่คอมาคอ flop คอ turn แล้วเลือกที่จะ bet เลือกที่จะ bluff river ผมก็พยายามหาแล้วผมคิดอยู่นานมากป่ะประมาณ 4-5 นาทีผมก็เลยคอไปด้วย queen high ครับ queen 10 high ผมคอไปแล้วเขาก็ใส่หน้าแล้วบอกว่า you good ผมก็บอกว่าเฮ้ยแต่ผมมี queen high นะผมโชว์ queen high ก่อนเนี่ยจะไปกู้ได้ยังไงอ่ะแบบมีแค่ queen high เองแล้วเขาก็แบบเหมือนโชว์64 suited ก็คือเขารอ5ใช่ครับ open end open เหมือนกัน 789เขามี6 789เขาคอฟอบคอเธอแล้วเขาเลือกที่จะ all in river ผมไม่การจับ bluff ด้วย queen high like a boss งงว่าเขาจะโมโหยิ่งกว่านี้ถ้าเขารู้ว่าวิธีคิดของคุณละเอียดขนาดนี้โอ้แต่ว่าตีนฮะจริงๆพอย้อนกลับไปผมก็อาจจะไม่ได้คิดละเอียดเท่านี้หรอกครับอ๋อครับใช่หมายถึงว่าในสปอตนั้นอะไรเงี้ยป่ะอาจจะคิดละเอียดแบบน้อยกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือคิดถึงความเป็นไปได้ว่าเขามีจริงหรือเขาจะบลัฟถ้าเขาจะบลัฟเขาน่าจะบลัฟด้วยอะไรใช่ครับแล้วมันดูเป็นไปได้ว่าแม่งบลัฟชัวร์ว่ะเยี่ยมขอบคุณครับสุดท้ายครับครับเรากำลังลุ้นกันว่าวันหนึ่งโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์จะถูกกฎหมายในเมืองไทยครับพวกเราก็จะได้เดินเข้าไปแข่งขันในเมืองไทยเป็นเจ้าบ้านต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองใช่เหมือนเรามาแข่งที่นี่แล้วเจอมาเลยเต็มโต๊ะอย่างเงี้ยนะฮะโลเคชั่นในฝันในการจัดแข่งขันโป๊กเกอร์ทัวร์นาเมนต์ในไทยสำหรับท็อปคือที่ไหนครับอันนี้เอาแบบจริงจังก็ได้เล่นๆก็ได้ไอเดียเลยไอเดียเลยผมรู้สึกว่าโลเคชั่นในฝันที่จะจัดทัวร์นาเมนต์ในประเทศไทยเนี่ยคือภูเก็ตครับผมรู้สึกว่าการที่จะโฮสต์การที่จะ organize ทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันต้องเป็น tourist destination ด้วยมันต้องเป็นสถานที่แบบคนต่างประเทศมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยนอกจากได้มาเล่นโป๊กเกอร์เนี่ยเขาจะได้ท่องเที่ยวด้วยนะผมรู้สึกว่ามันจะเป็น attraction ที่ดึงดูดคนที่เล่นโป๊กเกอร์ได้เยอะครับถ้าเกิดมาเล่นในเมืองผมรู้สึกว่าแบบมันก็จริงกรุงเทพก็จัดได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีสิ่งที่แบบน่าท่องเที่ยวเท่าไหร่มีแต่ของกินอร่อยผมรู้สึกว่าอย่างนั้นใช่ผมรู้สึกว่าภูเก็ตเนี่ยเหมาะแล้วก็เวนิวต่างๆเนี่ยผมว่ามันต้องแบบสบายและต้องใกล้โรงแรมโรงแรมภูเก็ตน่าจะเยอะแล้วก็ผมว่าโรงแรมในภูเก็ตเขาจะมีเหมือนห้องประชุมอะไรเงี้ยครับป่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วใช่มีห้องประชุมใหญ่ๆที่รองรับอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแล้วมันน่าจะเป็นสถานที่ที่เครื่องบินลงได้เลยมีเครื่องบินลงภูเก็ตใช่ไหมป่ะใช่มีอาจจะต้องไปเปลี่ยนเครื่องนิดนึงอะไรเงี้ยบางทีบินตรงมันเลยบินตรงมาเลยมันเป็น international airport โอเครู้สึกว่าดีเลยเพราะว่าภูเก็ตเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบอย่างที่ผมกล่าวมา3อย่างมันเหมาะมากกับการ organize poker อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการ legalize ในประเทศไทยก็ต้องต่อสู้เรื่องนี้กันไปอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่าคืออย่างเกาหลีอย่างญี่ปุ่นเนี่ยเขาจดทะเบียนโป๊กเกอร์อย่างเดียวเป็นกีฬาเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะมี stand alone club เหมือนเชสคลับได้เลยครับป่าเหมือนแบบขับหมากรุกอยู่ตรงนี้นะจริงเทียบบ้านเราใกล้เคียงสุดเลยนะโต๊ะสนุกใช่โต๊ะสนุกทุกโต๊ะต้องจดเป็นสมาคมก่อนถึงจะมีโต๊ะสนุกได้เรื่องเดียวกันเลยเพราะว่าในกฎหมายสนุกเกอร์กับโป๊กเกอร์เนี่ยอยู่ในหมวดเดียวกันหรอครับป่ะแคตตาล็อกเดียวกันเขาเรียก
ประเภทขออ่ะเขาเรียกว่าอยู่ในหมวดประเภทขอ ประเภทขอไข่ ใช่ครับขอไข่ อ๋อ ใช่ เพราะฉะนั้นสนุกเกอร์เนี่ยจดได้แล้ว ครับ ทำไมโป๊กเกอร์ถึงจดไม่ได้บ้าง จริงครับมันเกอร์เหมือนกันด้วยมันต้องได้ โป๊กเกอร์กับสนุกเกอร์มันต้อง ใช่ครับ มันมีความเข้ากันตั้ง 50% โอเค มันก่อนก็ได้แล้วแต่ผมแค่ผมรู้สึกว่าแบบสนุกเกอร์มันอาจจะเป็นกีฬาที่แพร่หลายกว่ามั้งครับ ในตอนนี้ นี่ไง หรือว่าในอดีต แต่ตอนเนี้ยผมว่าถ้าถามกันจริงๆผมว่าความแพร่หลายของโป๊กเกอร์ไม่แพ้สนุกเกอร์ ใช่ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ ใช่ เพราะคน โอเค รุ่นใหม่ไม่รู้จักไม้คิวแล้วปาดแทงเป็นมาสนุก ลองไหมอ่ะ ผมก็ไม่เป็น งั้นยิ่งน่าลองใหญ่ ผม เลย ไม่เป็นเลย โอเค ใช่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับป๋าลงไปทั้งหมด5ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะครับนั่นก็คือวอร์มอัพ Bubble Rush นะครับ Mystery Bounty KO Bounty Turbo แล้วก็ Main Event นะครับซึ่งก็แคชไปทั้งหมด 2 รายการด้วยกันก็คือ Mystery Bounty แล้วก็ Main Event ก็ถามว่ากดดันไหมไม่มีใครถามอะสรุปใครถามอ๋อไม่มีใครถามนะแบบพูดขึ้นมาเฉยๆว่าถามว่ากดดันไหมก็ไม่กดดันเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่า Main Event ในครั้งนี้ผมจะ treat รายการที่ผมเล่นก่อน Main Event มาทั้งหมดเป็นเหมือนวอร์มอัพเป็นเหมือนการปรับตัวให้เข้ากับสถานที่ปรับ mindset ให้เข้ากับผู้คนเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เจอใน Main Event เนี่ยก็จะเป็นคนที่เราเจอตามอีเวนต์ต่างๆก่อนหน้า Main อยู่แล้วนะครับก็เมนอีเวนต์ผมเล่นได้ดีมากเล่น A เกมของตัวเองเลยแล้วเข้าสู่ Day 2แล้วก็ตกในอันดับที่ 90 จากประมาณ 600 กว่าคน ก็ถือว่าเป็นผลที่พอใจมากครับเป็นน่าจะเป็น proudest moment of my life หนึ่งอย่างเลยทีเดียวข้างหน้าจะไปที่ไหนก็อยากให้พี่ๆเทนตักลองชวนมานะครับเผื่อผมว่างผมว่าจะไปแน่นอนนะฮะเพราะว่าก็คือปีนี้ก็เล่นเมนอีเวนต์ครั้งแรกต้องเข้า Day 2เลยคือก็ยากนะก็แบบก็ไม่ใช่ใครที่จะทำได้ง่ายๆแต่ว่าพอดีผมก็ทำได้คือไม่ได้อยากขิงเลยจริงๆแต่ว่ามันคือเล่นดีจริงๆครับก็ต้องยอมรับนะฮะคนเล่นดีก็ต้องบอกว่าเล่นดีนะฮะไม่ต้องรอให้คนอื่นมาชมเรื่องพวกนี้มันสามารถ evaluate ตัวเองได้นะฮะผมนี่เล่นดีมากในทริปนี้นะฮะ